ต้องเขย่าก่อนแล้วค่อยเปิดอู้ชื่นใจมีแรงโอ้ยขออนุญาตวางไกลเอาซะงั้นไม่เต็มแก้วซะงั้นเขย่าก่อนแล้วค่อยเปิด จะได้พุ่งเขย่าไม่ได้หรอกค่ะอ่ะวันนี้เมนูของเราที่นำเสนอนะคะก็มีไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยกินหรือเปล่านะคะแกงเส้นนะแกงเส้นใส่ปลากระป๋องกับข้าวบ้านๆแต่แซ่บเวอร์นะคะขอบอกเส้นมันอะยาวไม่สูบ เพื่อนๆอาจจะงงคือสูบคืออะไรเนาะสูบคือแบบนี้อร่อยกินคนเดียวเนาะไม่ต้องมีช้อนกลางอะไรนะคะนับถือนะชอบมากดำด้วยผักวันนี้ขออนุญาตกินข้าวหน่อยเนาะอร่อยสารอาหารจะได้ครบถ้วนเนาะดีมากกินไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะคะอร่อยชื่นใจอันนี้ต้องกินมือเนาะถึงจะแซ่บดัวยั่วช้ำๆโอ้เด็ดอ๋ออันนี้ต้องใช้มือกินนะถึงจะอร่อยนะเอาไปละลายในปากเลยนี่เรารู้เลยนะอร่อยอนุญาตใช้มือกินคนเดียวไม่เป็นไรเนาะใช้มือได้โอ้
ก้มก็ดีนะคะใช้เล่นเพลินๆก็อร่อยเนาะครั้งนี้ตุ๋นได้เปื่อยมากเปื่อยกว่าครั้งที่แล้วนะตุ๋นแบบนานเลยอ่ะอร่อยขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ ยังไงก็ ยังไม่อิ่มนะคะ ขอตัวไปกินต่อนะคะบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ